สวัสดีครับผมเจงรัตนะตั้งตระกูลครับในช่วงของเทศกาลแห่งความสุขนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับมามอบของขวัญดีๆให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสทั่วประเทศนะครับผ่านทางมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กครับซึ่งตอนนี้น้องๆที่ขาดแคลนโอกาสนะครับกำลังต้องการหนังสือดีๆไปพัฒนาตัวเองอีกจำนวนมากนะครับเราสามารถร่วมการบริจาคร่วมกันทำบุญได้ผ่านทางมูลนิธินะครับคนละ5 บาท10 บาท100 บาทหรือแล้วแต่กำลังก็ได้ครับบริจาคโดยตรงผ่านบัญชีของทางมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กนะครับเพื่อที่จะนำเงินส่วนนี้ไปหาซื้อหนังสือดีๆให้เด็กของพวกเราได้อ่านกันนะครับเพราะว่าการให้ที่ดีที่สุดก็คือการให้ปัญญาให้เขามีแนวทางให้เขามีกำลังใจมีแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองต่อไปในอนาคตนะครับแน่นอนที่สุดครับในช่วงของเทศกาลแห่งความสุขแบบนี้ขออวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับมีความโชคดีมีความสุขตลอดปีใหม่นี้แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีกันครับ